โดนรถบรรทุกขับผ่านกระเด็นเศษหินใส่กระจกหน้ารถเมื่อวานนี้นะคะกระจกยังเป็นรอยแตกร้าวอยู่แค่6นิ้วเองค่ะวันนี้ยาวออกมาขนาดนี้แล้วตามกฎหมายที่อเมริกานะคะถ้ากระจกเป็นรอยร้าวเกิน6นิ้วนี่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะที่นี่มีบริการขับรถมาซ่อมเปลี่ยนกระจกให้ถึงที่เลยค่ะสะดวกมากเลยใช้เวลาเปลี่ยนแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเองค่ะจ่ายผ่านบัตรเครดิตออนไลน์ด้วยเดี๋ยวลองดูว่าเขาจะทำงานได้รวดเร็วบริการดีขนาดไหนนะคะ They have to take this off. You need to put it back on. I'll put it back on. I get it. I get it. This too. I'll put everything back on. Whatever. I'll take care of it. You about 20 minutes. Okay. ที่อเมริกาจะมีบริการรถโมบายเซอร์วิสให้บริการถึงที่แบบนี้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างถ้ากุญแจหายเคยลืมไว้ในรถก็เคยเรียกบริการรถมาปั๊มกุญแจให้ถึงที่แบบนี้เหมือนกันค่ะ ภายในรถเขาก็จะมีเครื่องมือมีอุปกรณ์ครบครันทุกอย่างเลยค่ะ เหมือนร้านเคลื่อนที่ ส่วนใหญ่คนที่นี่จะไม่เปิดร้านเสียค่าเช่าค่าภาษีกัน มีร้านเป็นรถเคลื่อนที่ซะส่วนใหญ่ เห็นร้านอาหารก็เหมือนกันค่ะ เริ่มเป็นที่นิยมขึ้นเรื่อยๆ สะดวกดี